สวัสดีครับทุกคนผมอาร์ตนะครับปัจจุบันนี้นะครับเมาส์ปากกาเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยในท้องตลาดถูกต้องไหมครับแต่ละแบรนด์เนี่ยก็ขยันออกโปรดักต์ใหม่ๆมาอยู่เรื่อยๆนะครับผมราคาก็ถูกลงทำให้เข้าถึงทุกคนได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมานะครับว่าสำหรับอาร์ติสต์ที่เพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยควรจะใช้เมาส์ปากกาประเภทไหนดีวันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังพร้อมกับเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นว่าเมาส์ปากกา2ประเภท Pen Tablet กับ Pen Display เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับไปติดตามกันในวิดีโอนี้ได้เลยครับสำหรับเมาส์ปากกาที่จะเปรียบเทียบกันให้ทุกคนดูกันในคลิปนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์ที่ชื่ออ่านยากมากนะครับน่าจะอ่านว่า Wake หรือ Week โดยรุ่นที่เขียนหน้าจอหรือว่าที่เรียกว่า Pen Display นะครับเป็นรุ่นที่มีชื่อว่า VK2200 Proรุ่นที่เป็น Pen Tablet VK1060 นะครับผมเลขจำยากมากครับก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว VK1060 กันก่อนนะครับหลังจากอันบ็อกซ์กล่องแล้วนะครับอุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องนะครับก็จะมีตัวปากกากระดาน Pen Tablet ที่วางปากกาหัวปากกาสำรองนะครับแล้วก็สายการเชื่อมต่อต่างๆนะครับผมจุดเด่นของอุปกรณ์ Pen Tablet เนี่ยนะครับก็คือขนาดที่เล็กและบางรวมทั้งไม่กินพื้นที่ทำงานมากบนโต๊ะทำให้สะดวกในการขนไปทำงานข้างนอกบ้านนะครับสำหรับสายที่ต้องออกไปทำงานนอกสถานที่บ่อยๆแล้วก็เป็นทางเลือกที่ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับเหมาะกับคนที่เพิ่งจะเริ่มวาดรูปแบบดิจิตอลหรือว่าคนที่สนใจจะวาดรูปแบบดิจิตอลเป็นงานอดิเรกนั่นเองนะครับแต่สำหรับอาร์ติสต์บางคนนะครับก็จะติดตัวอุปกรณ์ประเภทนี้อยู่บ้างเหมือนกันนะครับเหตุผลก็คือลักษณะของท่านั่งเวลาทำงานกับอุปกรณ์ประเภทนี้มันจะเป็นท่านั่งที่ถูกต้องตามเออร์โกนอมิกทำให้นั่งทำงานได้เป็นระยะเวลานานแล้วก็ไม่ปวดหลังนั่นเองครับสำหรับข้อเสียของอุปกรณ์ประเภทนี้ชัดเจนที่สุดก็คือความแม่นยำของการวาดเส้นลงไปบนตัวอุปกรณ์นั่นเองนะครับเวลาเราวาดบนอุปกรณ์กระดานแท็บเล็ตเนี่ยเราจะมองที่จอภาพถูกไหมครับแต่ว่ามือเราเขียนอยู่ที่กระดานมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า eye hand coordination นะครับอธิบายง่ายๆก็คือเรามองคนละที่กันเวลาลากเส้นเนี่ยมือเราจะไม่สัมพันธ์กับตานะครับก็ส่งผลให้กะระยะได้ยากลำบากขึ้นจะทำงานประเภทงานตัดเส้นเนี่ยได้ยากขึ้นนั่นเองครับเห็นได้ชัดเวลาแบบตัดเส้นพวกเส้นผมที่มีความโค้งยาวๆนะครับลากไปแล้วก็กดอันดูสลับไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับหลายคนก็อาจจะมีประสบการณ์แบบนี้เนาะตอนที่ผมใช้ใหม่ๆเนี่ยใช้เวลาเรียนรู้อยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะครับถึงจะเริ่มลากเส้นพอจะได้แต่มันก็ยังลำบากอยู่ดีนะครับอาจจะต้องใช้ tools หรือเครื่องมือในการลากเส้นในโปรแกรมมาช่วยเหลือด้วยนะครับผมจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปนะครับเวลาใช้อุปกรณ์ประเภทนี้เราควรจะต้องเลือกขนาดที่สัมพันธ์กับความละเอียดของหน้าจอของเราด้วยนะครับสมมุติว่าหน้าจอที่เราใช้อยู่เนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะครับอย่างเช่นเครื่องตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็27 นิ้ว 5K ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดผมใช้ตัว Pen Tablet ที่มันไซส์เล็กมันก็จะยิ่งส่งผลต่อความแม่นยำในการลากเส้นของเราขึ้นไปอีกนะครับเวลาทำงานนะครับตัวแท็บเล็ตเนี่ยมันจะแมปปิ้งตัวกระดานกับหน้าจอของเราซึ่งถ้าเกิดขนาดมันต่างกันมากเกินไปเนี่ยเวลาเราขยับมือนิดเดียวนะครับเคอร์เซอร์มันจะวิ่งไวมากก็จะทำให้คุมเส้นได้ลำบากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเลือกซื้อเนี่ยพยายามเลือกขนาดใหญ่ถ้าเกิดเราใช้หน้าจอที่มีความละเอียดสูงหรือว่าจอใหญ่นะครับลองมาดูตัว Pen Display VK2200 Pro กันบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่มาในกล่องนะครับจะมีตัว Pen Display ปากกา2ด้ามที่วางปากกาหัวปากกาสำรองสายเชื่อมต่อ USB-C to A แล้วก็ USB-C HDMI cable power adapter ผ้าเช็ดจอและก็ถุงมือนะครับสำหรับ Pen Display นะครับข้อดีของอุปกรณ์ประเภทนี้อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือขนาดหน้าจอที่ใหญ่ทำให้เรามีพื้นที่ทำงานมากขึ้นแล้วก็เห็นรายละเอียดของงานได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองแล้วก็เราเขียนลงไปบนหน้าจอเลยใช่ไหมครับมันก็จะส่งผลถึงความแม่นยำในการวาดของเราอย่างชัดเจนนะครับใครที่ใช้ Pen Tablet มาก่อนแล้วเปลี่ยนมาใช้ตัว Pen Display เนี่ยจะสัมผัสได้เลยว่าพวกงานตัดเส้นทำได้เร็วขึ้นมากๆเลยนะครับแน่นอนว่าเหมาะมากกับสายงานเน้นลายเส้นอย่างเช่นงานคอมิกเป็นต้นนะครับผมPen Display เนี่ยก็มักจะมีปุ่มลัดมาให้ด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของปุ่มกดอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาของเครื่องอย่างตัว VK2200 อันนี้ก็มีเป็นวงล้อด้วยมาให้2อันนะครับ
อาจจะเหมาะกับหลายๆคนที่ไม่ใช่สายกดคีย์บอร์ดหรือสำหรับคนที่โต๊ะทำงานมีพื้นที่จำกัดนะครับไม่สะดวกในการวางคีย์บอร์ดมีปุ่มพวกนี้ช่วยก็ทำให้ทำงานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะครับแต่ส่วนตัวก็กดคีย์บอร์ดมาหลาย10 ปีแล้วนะครับก็ขอใช้คีย์บอร์ดต่อไปสำหรับข้อเสียของอุปกรณ์ประเภทนี้นะครับนั่นก็คือระยะความคลาดเคลื่อนของตัวเคอร์เซอร์กับหัวปากกานะครับรู้จักกันในคีย์เวิร์ดที่เรียกว่า parallax นั่นเอง parallax นะครับเป็นปัญหาคู่กับ pen display ลักษณะนี้มานานมากแล้วนะครับตั้งแต่นู่นซินติกยุคแรกๆเลยนะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจอภาพมันยังไม่ได้เป็นแบบลามิเนตหรือว่าทากาวติดกันกับตัวเซ็นเซอร์ของปากกาใช่ไหมครับมันทำให้มีระยะความห่างอยู่ซึ่งเวลาเราวาดเนี่ยถ้าเกิดเรามองผ่านหัวปากกาไปเนี่ยจะเห็นว่าเคอร์เซอร์เนี่ยมันจะเหลื่อมกับหัวปากกาอยู่นิดนึงซึ่งปัจจุบันเนี่ยแท็บเล็ตหลายๆรุ่นนะครับก็แก้ไขด้วยการลดความบางของกระจกใช้การทากาวติดกันไปเลยนะครับเรียกว่า fully laminate display นั่นเองมันก็ลดระยะความคลาดเคลื่อนได้นิดนึงแต่ว่าเท่าที่สังเกตดูจากการใช้งานมันก็ยังไม่ค่อยเพอร์เฟกต์เท่าไหร่นะครับผมโดยเฉพาะบริเวณขอบของจอเนี่ยจะเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับเข้าใจว่าอาจจะเป็นข้อจำกัดของเทคโนโลยีก็เป็นได้ใครที่ชินกับการวาดบน iPad ที่เป็นเทคโนโลยีที่แตกต่างออกไปนะครับผมก็จะรู้สึกถึงความแตกต่างในเรื่องของความแม่นยำในการเขียนบนจอภาพนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็จะมีข้อเสียอื่นๆอย่างเช่นราคาที่สูงกว่าตัว Pen Tablet นะครับทำให้หลายๆคนก็อาจจะเกินงบไปนิดนึงขนาดเครื่องของอุปกรณ์ประเภทนี้ก็มักจะใหญ่มากใครที่พื้นที่โต๊ะทำงานจำกัดเนี่ยอาจจะต้องวางแผนเรื่องการจัดวางก่อนจะซื้อเนี่ยนิดหนึ่งนะครับผมทีนี้ก็มาในส่วนของคำถามที่ว่าเราจะใช้อุปกรณ์อันไหนดีนะครับอย่างแรกเลยให้สำรวจตัวเองก่อนว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างอาจจะดูว่าเรามีสไตล์งานแบบไหนงบประมาณมีเท่าไหร่สไตล์การทำงานของเราเนี่ยเป็นแบบนั่งอยู่ในห้องทั้งวันหรือว่าไปไหนมาไหนบ่อยๆรวมไปถึงสเปคของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้อยู่ด้วยนะครับว่าสามารถรองรับตัวอุปกรณ์ที่เราจะซื้อเนี่ยได้หรือเปล่าเมื่อกำหนดโจทย์ได้แล้วนะครับเราก็ลองมาดูระหว่างข้อดีข้อเสียของอุปกรณ์ Pen Display แล้วก็ Pen Tablet เนี่ยว่าอันไหนเหมาะสมกับเราถ้าสมมุติว่าผมจะต้องเลือกใช้อุปกรณ์ใช่ไหมก็คือ1ผมอยากจะได้อุปกรณ์ที่ช่วยให้วาดเส้นเร็วขึ้นเพราะว่างานผมเนี่ยจะเป็นงานที่เป็นลักษณะของการเน้นลายเส้นซะเยอะนะครับแล้วก็2คือผมต้องการหน้าจอใหญ่ๆเพื่อที่จะทำงานได้หลายๆจอนะครับอันนี้ก็มาจากเพราะว่าช่วงนี้ฝึกทำ 3D อยู่ใช่ไหมการจะทำ 3D เนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนต้องเปิดหลายๆโปรแกรมรวมถึงพวกภาพ reference ด้วยเนี่ย Pen Display มันก็ช่วยในจุดนี้เยอะนะครับสรุปว่าถ้าเป็นผมเลือกซื้อเนี่ยผมก็จะซื้อ Pen Display นะครับผมยังไงก็ตามเนี่ยความจำเป็นของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสำรวจความต้องการของตัวเองดูนะครับแล้วค่อยตัดสินใจนะครับผมก็อาจจะใช้ข้อมูลจากคลิปนี้หรืออาจจะไปรีเสิร์ชข้อมูลเพิ่มเติมเองนะครับจากเว็บไซต์ของแบรนด์อาจจะแบรนด์อื่นๆด้วยก็ดีนะครับเพื่อเอามาเปรียบเทียบกันจะได้หาสินค้าที่ตรงกับความต้องการของคุณเองได้มากที่สุดนะครับผมซึ่งจากที่ได้ลองใช้อุปกรณ์ทั้ง2รุ่นจากทางสปอนเซอร์ของเราเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าคุณภาพเนี่ยมันโอเคกว่าเมื่อก่อนขึ้นมาในราคาที่ถูกลงเยอะเลยนะครับถ้าเทียบกับซินติก5 ปี10 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคจะมีติดอยู่นิดหน่อยก็คือเรื่องของไดรเวอร์ของตัวแท็บเล็ตผมใช้ Mac เนี่ยมันมีปัญหาเหมือนจะเป็นบั๊กของไดรเวอร์นิดนึงนะครับมีบั๊กในเรื่องของการแสดงผลพอเป็น Dark Mode เนี่ยเหมือนไดรเวอร์มันจะรวนๆนิดนึงแล้วก็การติดตั้งมีปัญหาอีกเล็กน้อยนะครับผมต้องไปแก้ไขเรื่องของ Privacy ใน Mac OS เนี่ยแบบเมนวลอยู่บ้างนะครับตรงนี้ก็หวังว่าทางแบรนด์จะปรับปรุงให้ดีขึ้นในไดรเวอร์เวอร์ชันถัดๆไปนะครับบางคนก็อาจจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมครับว่าตัวเราเองเนี่ยเหมาะสมกับอุปกรณ์ประเภทไหนผมก็อยากจะขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของเราในคลิปนี้ไว้ให้ทุกคนพิจารณากันด้วยนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับถ้าเกิดใช้โค้ดส่วนลดที่อยู่ในช่อง description ข้างล่างเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดพิเศษด้วยยังไงก็ลองกดเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมของตัวสินค้านะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บ Official นะครับตามที่ขึ้นในหน้าจอนี้เลยนะครับใครที่สั่งซื้อก็อย่าลืมใช้โค้ดนะครับผมลากันไปก่อนแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ